นะครับเบอร์11เป็นกันสถาบันการศึกษาอันดับที่3ครับเรือเบิร์ดกำแพงประดูทองและอันดับที่4ครับอวันอุ่นโฮเตลนนทบุรีครับดูจากคะแนนในตอนนี้นะครับถือว่าเลวี่ทีมช้างได้นำอยู่แบบแน่นครับและที่สำคัญครับสูสีระหว่างเบอร์11เป็นกับปูเรเบิร์ดครับมีคะแนนเท่ากันครับในขณะนี้5 แต้มครับ He's on the new platform, Leaving Hotel. Believe it or not, all the students, just students. It is what they need.